ครับพี่พันธ์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาพูดถึงเพลงของเราเนาะครับผมเป็นไงบ้างใช่ก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกไปครับช่วงประมาณต้นกุมภาแล้วก็มีคอนเสิร์ตไลเซอร์พอดีก็ผมได้ช่องทางโปรโมทฟรีเลยครับทุกคนใช่ใช่ครับก็เพลงนี้เป็นเพลงเป็นเพลงคริสที่ได้ณนนท์มาฟีดด้วยใช่ครับก็สนุกมากๆครับแล้วก็จริงๆผม appreciate ในตัวณนนท์มากนะเพราะว่าเป็นเราสองคนเนี่ยคือร่วมสเตจด้วยกันบ่อยมากทำงานด้วยกันบนเวทีเนี่ยบ่อยมากแต่ว่ายังไม่เคยมีผลงานในแง่ออฟฟิเชียลแบบเนี้ยออกมาเลยและเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วก็มันเป็นแบบหมุดหมายที่ดีพอดีครับเพราะว่าน้องกำลังสนใจเรื่องการทำเบื้องหลังเนี่ยแล้วเราเห็นว่าเอ้ยเพลงนี้กำลังฟีดกันพอดีก็เลยให้น้องมาทำเบื้องหลังให้เลยใช่แล้วน้องก็ทำให้เยอะมากเลยครับทั้งคือดูทั้งในแง่โปสเตอร์ให้เลยว่าอยากได้แบบไหนเสื้อผ้าแบบไหนคือณนนท์ดูคอสตูมให้ด้วยนะฮะแล้วก็กำกับการร้องอัดเสียงทำดนตรีแล้วก็กำกับ MV ให้ด้วยก็คือเขาครบวงจรนะฮะคนเดียวเลยครบวงจรใช่ one stop service สุดๆใช่แล้วเราก็แบบว่าคือผมเลี้ยงมันมาตั้งแต่แบบมันนั่งตักผมได้อะจนวันนี้มันตัวใหญ่กว่าผมแล้วอะว่ามีแฟนๆเอารูปมาใช่คือผมอยู่กับน้องมาตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆแล้วก็พอมาวันนี้แบบรู้สึกว่าน้องมันโตขึ้นเยอะมากใช่ครับแล้วก็แบบสิ่งหลายๆอย่างที่น้องมันคือมันเป็นเด็กที่โตในกองอะเลยรู้ว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งมากๆแล้วก็ผมเชื่อนะว่าวันหนึ่งมันจะเป็นกูคุยเรื่องน้องยาวเลยแต่ขอคุยเรื่องน้องให้จบก่อนขอคุยเรื่องน้องจบเพราะมันมีหลายส่วนมากครับมันมีในส่วนของจุงเป็นคนแต่งเพลงด้วยอะไรเงี้ยคือผมเชื่อว่าวันหนึ่งนั้นนนจะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญมากในวงการบันเทิงที่แบบคนจะเรียกหาและขอร่วมงานด้วยนะใช่ครับแล้วก็ไปต่อนะฮะเพลงนี้แต่งโดยจุงอาเชนครับและเป็นเพลงแรกที่จุงเริ่มแต่งก็รับจบที่เราพอดีอะไรเงี้ยครับคือจริงก็อันนี้ก็ขอชมน้องอีกเพราะว่าคือเรามีโปรดิวเซอร์ทำเพลงให้หลายท่านมากๆแล้วโปรดิวเซอร์หลายๆท่านเนี่ยเขาก็เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับซึ่งทำออกมาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3-4 เพลงที่มันเสร็จพร้อมๆกันแต่ว่าผมเลือกที่จะหยิบเพลงของจุงออกมาก่อนเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันถูกต้องในซิงเกิลที่กำลังจะปล่อยพอดีอยากได้เพลงสนุกอะไรเงี้ยครับแล้วแบบเพลงนี้จุงมันแต่งมันทำถึงอะก็รู้สึกว่าอยากแล้วตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าจุงแต่งคือน้องยังไม่บอกว่าใครทำอยากให้พี่ๆเลือกโดยไม่ไบแอสใช่แล้วผมก็เลือกเพลงนี้โดยที่ผมไม่รู้เลยอะไรเงี้ยแล้วพอมารู้จุงแต่งเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยน้องมันมีส่งมาแล้วเมื่อกี้เพิ่งเจอที่ห้องแต่งหน้ามันเอาเพลงใหม่มาให้ฟังแล้วฮะตอนนี้คือเหมือนจุดประกายความคิดถึงที่มันจะเป็นจุดประกายให้ตัวมันแต่งไม่พักเลยเจอหน้าตอนนี้มีเดโมมาให้ฟังตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไงก็ฝากสนับสนุนผลงานเพลงเบื้องหลังของน้องด้วยครับครับผมให้คิดหยิบเพลงขึ้นมาคืออะไรกันคือตอนที่ฟังที่รู้สึกที่สนุกไปกับมันใช่เพราะว่าคือคิดเพลงช้าเยอะมากมีแต่เพลงเศร้าบอกว่าสลัดภาพหนุ่มโรแมนติกไปเลยใช่ครับคือปล่อยเพลงช้าออกมาเยอะมากจนผมลืมไปแล้วนะว่าจริงๆแล้วตัวเองชอบร็อกลืมไปแล้วจริงลืมในแง่ว่าผมลืมการร้องแบบร็อกไปแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไปอยู่กับเพลงลูกกรุงมาไปอยู่กับเพลงช้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบติดมันไปอยู่สักพักนึงอะไรเงี้ยตอนอัดร้องยังต้องให้ณนนท์มาสอนเลยว่าการร้องร็อกเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งจริงมันคือธรรมชาติของเราตั้งแต่เดิมนะแต่เราลืมไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะเราแบบเราไม่ได้ใช้นานไม่ได้ใช้เป็นนานมากๆใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคเพลงนี้เป็นจังหวะที่ถูกต้องดี อยากให้มีเพลงสนุกบ้างก็เลยออกมาเป็นเพลงความคิดถึงที่ไม่จำเป็นครับการรวมตัวกันของสัตว์ขุนพลของจีมเอ็นใช่ไลเซอร์หมดเลยที่ทำงานให้ผมขอบคุณมากนะครับคือน้องๆทุกคนน่ารักมากจริงๆไลเซอร์มันสนิทกันมากนะทุกคนเดี๋ยวมาคุยเรื่องคอนเสิร์ตไลเซอร์ได้ไหมอยากคุยมากเลยใช่ก็เพลงนี้ได้นางเอก MV เป็นเฟลิสทั้งวงเลยครับซึ่งอันนี้เป็นสารตั้งต้นคือณนนท์คือณนนท์มันชอบล้อผมแก่ซึ่งมันก็จริงคือผมไม่ได้แก่แดดนะไม่ได้หมายถึงว่าตัวเองเป็นคนแก่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเป็นคนแบบไม่ค่อยทันสมัยอะเนี่ยไหมผมจะไม่ค่อยรู้ว่ายุคนี้โซเชียลเขาเล่นกันยังไงเขาแต่งตัวกันแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็แต่งในแบบที่เราชอบอย่างเงี้ยครับซึ่งน้องก็รู้สึกว่าอยากสลัดให้คิดอยู่กับน้องๆแล้วแบบ energy มันใกล้กันใช่ก็เลยเสนอเฟลิสมาซึ่งตอนแรกจริงๆน้องๆเขาก็แบบในวันที่เราจะถ่าย MV น้องๆเขาว่างไม่ครบทุกคนก็คือยอมที่จะเปลี่ยนวันเพื่อที่จะแบบว่าหาวันจนกว่าจะได้เจอน้องๆทั้ง6คนเลยใช่ครับแล้วพอไปเจอมันสนุกมากคือวันถ่าย MV ผมทำงานก่อนนั้นหนักมากแล้วผมไม่ได้นอนคือแบบว่านอนน้อยมากๆอะไรเงี้ยครับตอนไปกองก็แบบคิดแล้ว energy จะถึงไหมนะเป็นเพลงสนุกด้วยกลัวว่าเราจะแบบพลังไม่พออะไรเงี้ยพอไปเจอเฟลิสเท่านั้นแหละครับผมไม่ได้นอนเลยฮะตลอดทั้งวันคือเล่นกันอยู่นั่นแบบโอ้โหหยอกล้อแล้วแบบว่าไม่เคยมีน้อง
ในค่ายกล้าเล่นกับผมขนาดนี้ เพราะอยู่ๆก็ได้แซงมา1 คน ยายหัวแดงใช่ไหมฮะ แซงคนนั้น คือจะไม่พูดนะฮะว่ามันขี้แกล้งที่สุดจะไม่พูดเดี๋ยวน้องจะดูไม่ดีใช่แต่ว่าผมพูดไปแล้วแหละใช่คืออยู่ในค่ายมาเป็น10 ปีไม่เคยมีรุ่นน้องกล้าหยอกกล้าเล่นกับเราขนาดนี้แล้วผม appreciate นะเพราะจริงๆอะคืออยากให้น้องๆมาเล่นด้วย แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบบางทีน้องๆอาจจะแบบว่าเกรงเวลาเกรงใจเวลามาเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับพอเจอ energy หัวแดงก็แบบสนุกดี ก็ทำให้ตลอดทั้งกองผมไม่ได้พักเลยฮะรู้สึกว่าตอนพักอยากจะงีบซะหน่อยก็งีบไม่ได้นะครับก็คือ เขาเลี้ยง energy เราไว้ไง ใช่ เพราะว่าถ้าเราตกลงไปแล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมาไม่ถึงไง ก็ขอบคุณน้องด้วย แต่ว่าทีหลังไม่ต้อง หยอกครับหยอกสนุกดีครับสนุกดี แล้วมันก็กลายเป็นน้องคนหนึงที่สนิทนะก็แบบว่าตลอดเพราะมันเจอคอนเสิร์ตไลเซอร์ต่อพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเหมือนเราก็มีน้องสาวเพิ่มมาคนหนึ่งใช่ เหมือนคิดเลี้ยงน้องหรือน้องเลี้ยงคิดตอนเนี้ย ก็ผัดกันฮะ ผัดกัน แต่จริงๆนะเขาไม่ได้เรียกเป็นพี่เลยนะ เขาเรียกเป็นพ่อฮะคือมันรอบหนึ่งพอดี ผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยไหมฮะผมคือในคอนเสิร์ตไลเซอร์เนี่ยมีแฟนๆเขาทำแฟนชานไว้ คือหัวตารางกับท้ายตาราง บนสุดผมล่างสุดเป็นยายแซง หัวแถวครับผม คือแบบว่าหัวแถวกับท้ายแถวแล้วแบบโอ้โหไส้กลางเนี่ยลายชื่อพืชเงี้ยมาถึงตรงนี้แล้วเนาะเวลาผ่านไปเร็วจังนี่เวลาผมอยู่กับพี่เบก้าผมเป็นมักเน่นะเว้ย เราก็เป็นน้อง จริงๆแล้วผมเป็นน้องเล็กมาโดยตลอดนะผมถูกเลี้ยงมาโดยตลอดนะทุกคนใช่แต่วันนี้เราต้องเลี้ยงน้องบ้างแล้ว แบบงานเพลงไงใช่ไหม ใช่ก็คือพอไลเซอร์เป็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งหมดเราเข้าใจได้ครับไม่น่าเชื่อนนนท์ก็เริ่มเป็นหัวตารางแล้วนะนนท์ก็เริ่มเป็นหัวตารางละใช่ครับเวลาผ่านไปเร็วครับทุกคนใช่ครับก็สนุกดีครับ เพราะวิวนี้มันเหมือนเห็นตัวเราในวันก่อนๆเนี่ยคิด เห็นครับเห็นมากๆแล้วมันเติมใจผมได้มากเหมือนกันเพราะว่าก็คุยกับน้องบอกว่าเนี่ยคอนเสิร์ตผ่านวันแรกไปอ่ะนอนไม่ได้เลยเหมือนรับ energy มาเยอะมาก แล้วผมนึกสมัยกลับไปตั้งแต่ Meet Greet Eat Work อ่ะ ครั้งแรก ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมมีคอนเสิร์ตเหมือนกันน่ะตอนนั้นผมเป็นแบบนี้เลยอ่ะที่แบบรับพลังมาเยอะมากๆแล้วไม่รู้จะนอนยังไงไม่อยากกลับบ้าน อยากจะแบบขนเสื้อผ้ามานอนที่คอนเสิร์ตเลยอ่ะติดใจมากแล้วผมเห็น energy แบบก่อนขึ้นเวทีอะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบเนื้อเต้นแบบอยากออกไปแล้วอยากออกไปโชว์อีกอยากแบบไปเจอกับแฟนๆอีกอะไรเงี้ยคือเห็นแล้วมันเป็นภาพสะท้อนของตัวผมเลยกับหลายๆคนณวันนั้นอะไรเงี้ยครับวันนี้คือเสร็จปุ๊บผมกลับบ้านไปสลบเลยเริ่มมีอาการปวดขาเริ่มมีอาการปวดตัวตื่นมาแบบไปฟิตเนสมาตอนไหนวะทำไมรู้สึกกล้ามเนื้อมันตึงๆอะไรเงี้ยครับแต่ก็เติมใจได้เหมือนกันว่าจริงๆ energy แบบนี้เป็น energy ที่ดีมากๆใช่ครับเห็นตัวเองในวันนั้นเลยแต่ในคอนเสิร์ตเราจะเห็นว่าแบบคริสก็คือได้ทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะชาเลนจ์มากครับแต่จริงๆพูดจริงว่าต้องขอบคุณน้องๆไลเซอร์ทุกคนแล้วก็ถ้าแบบสเปซิฟิกเลยก็คือแบบขอบคุณไอ้เจ้าพวกไลแคนมากๆคือน้องมันน่ารักมากจริงๆครับทุกคนน่ารักนะแต่คือผมได้ร่วมโชว์กับไลแคนด้วยไอ้พัทยานั่นแหละฮะที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมอยากไปพัทยาเลยนะผมอยากไปแค่บางแสนพอใช่ใกล้ๆพอพัทยามันไกลเกินผมไปคือต้องเล่าให้ฟังว่าเบื้องหลังของมันคือทีมงานเห็นว่าเขาอยากทำโชว์ที่แบบโชว์บอดี้โชว์หุ่นหรืออะไรแบบนี้แล้วเขาเห็นว่าช่วงนี้คือเราฟิตพอดีเขาก็เลยจับผมอ่ะเข้าไปอยู่ในโชว์นั้นซึ่งตอนแรกผมก็คงได้แหละมันก็คงไม่ยากมากอะไรเงี้ยครับซ้อมครั้งแรกครับผมเดินไปคุยกับพี่แกงส้มเลยฮะช่วยเอาผมออกจากโชว์นี้ทีที่ผมพูดจริงๆนะคือซ้อมเสร็จครั้งแรกอ่ะผมเดินไปคุยกับทีมงานเลยว่าผมขอออกจากโชว์นี้เพราะว่าน้องๆทุกคนเต้นดีมากผมไม่อยากให้ผมมาดึงภาพการเต้นของน้องๆลงอะไรเงี้ยนึกออกไหมไม่อยากถ่วงจริงๆใช่แต่ว่าด้วยความน่ารักของพวกมันนะครับคือถ้ามันไม่ได้แบบแคร์กันอ่ะก็ปล่อยอยากออกไปก็ออกไปอะไรเงี้ยแต่มันก็พยายามฮิวใจพยายามบิวเฮ้ยพี่อยู่ด้วยกันดิไม่ได้พี่เต้นได้พี่อะไรเงี้ยคือมันบิวจนผมยังอยู่แล้วก็ผมก็ได้ไปถึงพัทยาจริงๆด้วยจนแบบได้มาโชว์อะไรเงี้ยผมก็แอพพิเชษมากอะไรเงี้ยโอ้ยวันสุดท้ายจบโชว์อ่ะผมไม่ให้ไรขั้นกลับบ้านในห้องพักนักแสดงครับผมณนนท์นี่คือยังร้องไห้อยู่เลยนะฮะร้องไห้ตั้งแต่บนเวทีจนลงมาจนเข้าห้องพักแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมันยังร้องไห้อยู่เลยซึ่งก็คืออินไปด้วยกันครับแล้วก็แบบว่าน้องๆอะไรใครก็มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็แบบว่าก็เติบโตกันมาเดินมาด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกอะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้แบบมีคอนเสิร์ตร่วมกันแล้ววันนี้น้องๆก็ดังมากอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าบรรยากาศของไลเซอร์มิวสิกมันเป็นคอมมูนิตี้ที่พิเศษมากจริงๆคือทุกคนรักกันและสนับสนุนกันไม่มีใครที่อยากจะพยายามคิดถึงแต่ตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยคิดเผื่อเพื่อนเผื่อพี่น้องทุกคนตลอดอะไรเงี้ย
มันเลยทำให้ตลอดเดือนกว่าๆที่ผ่านมามันเหมือนเราไปเข้าค่ายอะแล้วพอวันที่15มันจบแล้วอะหลังจากนี้มันจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะมันก็เศร้านะ เหงา มันเหงามาก ผมจะเล่าให้ฟังว่าหลังจากจบไลน์เข้ามาเยอะมากฮะแล้วไลน์กันเป็นวงกลมไลน์เข้ามา ผมคิดถึงพี่ว่ะเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกวะผมก็ไลน์หาไอ้นนท์กูคิดถึงมึงแล้วว่ะเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกวะไอ้นนท์ก็ไลน์หาคือทุกคนไลน์หากันว่าแบบคิดถึงว่ะเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกวะหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมันดีอ่ะมันดีความสัมพันธ์มันดีมากอะไรนะครับ ต้องหาโอกาส อ่า หรือเปล่า ปีละครั้ง ปีละครั้ง กว่า โอ้มันก็หนักอยู่ มันก็หนักอยู่ใช่ฮะอืม ตอนนี้มันเติมแพชชั่นให้คิดได้เลยในฐานะแบบการเป็นศิลปิน ศิลปิน ถ้าในแง่ของการเป็นศิลปินก็ทำให้รู้สึกว่าจริง ๆ เรายังทำอะไรได้หลายอย่างอยู่นะ บางทีเราแบบว่าผมอาจจะแบบไม่อยากเต้นไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันก็ทำให้เรากล้าที่จะทำแล้วก็กล้าที่จะได้ลองทำโชว์อะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำอย่างเช่น ก็น่าจะเห็นแล้วว่ามีบอยแบนด์เกิดขึ้นนะครับเป็นบอยแบนด์ที่เดบิวต์และแยกวงแบบรวดเร็วที่สุด เราจะเจอกันแค่ปีละ3 วันเท่านั้นสำหรับบอยแบนด์นี้อะไรเงี้ยครับก็อันนั้นก็เป็นสิ่งใหม่มากๆ แล้วก็ผมว่าทั้งตัววินเองทั้งเพิร์ดเองอะไรเงี้ยผมว่าน้องก็แอพพิเชตกับโชว์นี้มากๆเพราะว่ามันก็เป็นชาเลนจ์โชว์อะที่เรารู้สึกว่าไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนี้เลย ความ แล้ว รู้สึกแรกที่รู้ว่าสเตจนั้นจะมีใครบ้างยังไงบ้างคิด ผมบอกเลยนะฮะรักไม่ได้หรือไม่ได้รักใช่ไหมฮะจุดสารตั้งต้นคือไอ้ณนนท์ แล้วคนเดียว ณนนท์เป็นคนคิดขึ้นมาแล้วมาปรึกษาผมเป็นคนแรกมาปรึกษาผมคนแรกพี่เชื่อผมโชว์เนี้ยไวรัลแน่และพี่ลองนึกภาพตามผมนะไม่ให้ผมนึกภาพตาม พี่ลองนึกภาพตามผมนะถ้าวินเมทาวินมาเต้นแบบเนี้ยหรืออะไรแบบเนี้ยหรือเพิร์ดคือรวมตัวคนที่ไม่สนิทกับร่างกาย มารวมตัวกันอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันอะไรเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วนนท์ก็คิดถูกจริงมันก็กลายเป็นสิ่งที่คนถามถึงจริงๆอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ต้องถามถึงกันมากไปกว่านี้ เราเจอกันแค่ปีละ3 วันก็พอใช่ครับ ทำไมไม่แบบไม่สนใจลองทำแบบ แยกย้ายกันไปเติบโตเถอะครับแยกย้ายกันไปเติบโตเถอะครับ ถ้าปีละ3 วันแสดงว่าปีหน้ามันก็ต้อง ปีหน้าก็ต้อง3 วันนะสิ ถ้าแฟนๆยังสนับสนุนไลเซอร์อยู่แบบนี้ และทำให้มันยังเกิดคอนเสิร์ตขึ้นอีกครั้งหนึ่งสัญญาให้ว่าจะเอาเซตนี้กลับมา จะเอาเซตนี้กลับมาให้ใช่ครับเดี๋ยวเพิ่มไลน์อัพให้ด้วยครับผม แต่ตอนนี้อยากได้ชื่อวงจากคิดก่อนนะ อะไรนะฮะ ควรเป็นวงชื่ออะไรเนี่ยวงเนี้ย ถ้าเป็นวงจะชื่ออะไร เอาจริงมันไม่ควรมีชื่อวง แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นวงได้ยังไง ใช่คุณน่าจะเห็นจากลายเต้นแล้วนะครับเป็นศิลปินเดี่ยวที่เอามารวมกลุ่มเท่านั้นเอง เอาไม่แต่แบบสุดท้ายวันสุดท้ายเราก็พร้อมกันจนได้นะ วันสุดท้ายพร้อมเพราะว่าเรานัดกันบนนั้นเลยฮะ เราสะกิดโชว์กันบนเวทีเลยว่า เดี๋ยวเราไปขวานะเว้ยเราไปขวาอัน1 2 3ก็เลยไปขวา เราเป็นแบบยุคใหม่ ใช่แล้วก็จริงๆณนนท์พูดไปแล้วตอนไปสัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าเฮ้ยพี่แต่อะไรแบบเนี้ยเราต้องอย่าทำบ่อยนะเว้ยเดี๋ยวน้องๆรุ่นใหม่ๆเขาทำตามที่เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงน้องๆไม่เอาพวกเราเป็นแบบอย่างหรอกไม่ต้องห่วงเลยใช่ครับผมแต่สนุกดีครับสนุกดีครับ ความคิดถึงที่ไม่จำเป็นที่คิด ครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยคุยเรื่องเพลงนิดเดียวแล้วก็ไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปหมด เกี่ยวกับอะไรเส้นเรื่องเรือเครื่องมันเป็นยังไง มันก็เป็นเพลงแอบรักเพลงหนึ่งครับที่แบบว่าเราอยู่ในเฟรนด์โซนคือเพลงนี้มันชื่อความคิดถึงที่ไม่จำเป็นภาษาอังกฤษของมันคือเฟรนด์โซนซึ่งผมว่าเฟรนด์โซนนี่คือเข้าใจง่ายมากก็คือว่าแอบชอบเพื่อนแอบชอบใครที่มันดูจะเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใน MV จะเล่าเป็นมัลติเวิร์สอันนี้คือเป็นความคิดของณนนท์เลยคือว่าเราหาวิธีจีบผู้หญิง6 วิธีผ่านเฟรนด์ลิสต์ทั้ง6 คนอะไรเงี้ยใช่ซึ่งในทุกๆ6 วิธีนั้น MV ก็จะบอกอยู่แล้วว่าสุดท้ายก็จะโดนดักคำว่าเฟรนด์โซนเอาไว้อะไรเงี้ยที่ทำให้เราไม่สามารถแสดงออกถึงความรู้สึกได้อะไรประมาณนั้นครับเป็นเพลงแอบรักที่ผมว่าฟังแล้วมันก็สนุกดีไม่ได้แบบว่าทำให้เราเศร้าซึมขนาดนั้นอะไรเงี้ยเป็นเพลงจอยๆครับใช่ครับ มันมีอะไรที่มันแบบคิดหรือมันแมทกับนิกกับคริสยังไงบ้างเนื้อเพลงดนตรี หรือใน6 วิธีนั้นเราเคยทำนะคะเคยใช้สัก1 วิธี ไม่เคยครับไม่เคยเป็นการแอบรักที่ดูวัยรุ่นมาก ผมอาจจะห่างไกลการทำอะไรแบบนี้มานานแล้วครับ ครับผมไม่เคยครับไม่เคย ถ้าอย่างตัวเราไปอยู่ในสถานะนั้นเราจะใช้วิธีไหน ผมจะแบ่งตัวเองไปแบบนี้ในเวลาช่วงที่เราข้างรักหรือแอบรักมากๆหรือว่าหลงมากๆอะไรเงี้ยผมจะใช้ feeling นำเหตุผลซึ่งผมจะต้องมีคนรอบข้างที่ดีมากๆที่เขาจะคอยช่วยเตือนสติผมให้ผมกลับมาซึ่งทุกครั้งนี้เมื่อไหร่ที่ผมมีสติได้ผมจะเห็นเหตุผลมาก่อนความรู้สึกอยู่ดี
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มันไม่ควรหรืออะไรที่มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยผมก็จะกลับมาอยู่ที่เหตุและผลของมันเหมือนเดิม จะไม่ได้ใช้ใจนำสุดขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นก็เฟรนด์โซนก็เฟรนด์โซนครับก็ต้องเป็นเฟรนด์โซน ขยับไม่ได้เลย ขยับไม่ได้ แสดงว่าเพลงนี้จะเหมาะและโดนใจกับชาวเฟซ เป็นโซนแน่นอน ถูกต้องครับ แต่ข้ามเส้นไม่ได้เลย ข้ามไม่ได้หรอ ข้ามไม่ได้หรอคิด อะไรนะครับ มันจะข้ามไม่ได้เลยหรอ อย่างที่บอกว่าถ้าเรามีสติเราต้องคิดให้รอบคอบว่า ถ้าข้ามไปแล้วเนี่ยเส้นจะขาดหรือเปล่า ใช่ เพราะถ้าขาดมันไม่คุ้มไงครับใช่ยังไงก็รู้สึกว่าคำว่าเฟรนด์มันคือแบบ forever อะยังไงมันอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มันอาจจะแบบอยู่ไปได้ตลอดไงใช่ครับ อ่ะแล้วเพลงเนี้ยคือคริสเองอ่ะมีตั้งใจไว้ไหมว่าแบบตอนแรกเลยอ่ะสาวๆเนี่ยอยากให้ลองมาฟีดด้วยไหม น้องๆเฟลิสใช่ไหมครับ ใช่หรือตอนแรกจริงๆคือก็แค่แบบอ่ะกับณนนท์แล้วคือแค่ดึงน้องมาเล่นMVเฉย คือทั้งหมดต้องยกผลดีให้กับณนนท์เพราะว่าณนนท์เป็นคนคิดเองทั้งหมดเลยผมตอนแรกผมก็คำนึงไม่ถึงเหมือนกันใช่ครับแล้วพอณนนท์คิดขึ้นมาคือณนนท์อยากปรับภาพคิดให้แบบว่าดาวลงมาสนุกขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยไม่ทำให้เราดูแบบโตเกินไปหรืออะไรแบบเนี้ยครับซึ่งก็ถือว่าณนนท์คิดถูกจริงๆเพราะว่าพอได้น้องๆมามันก็เป็น energy ใหม่ๆที่เราแบบว่าไม่ได้สัมผัสมานานแล้วเหมือนกันใช่ครับจริงๆนะ แบบว่าความสดใสความแบบว่าหยอกล้อขี้เล่นของน้องๆเขาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราสนุกตามไปด้วยครับใช่ เพลงนี้คิดได้เห็นตัวเองในมุมใหม่ๆไหมหรือมีคนทักไหมว่าแบบพี่มันเปลี่ยนไปมันดีมันน่ารักยังไงอย่างเงี้ย คิดว่ามันไม่ใช่มุมใหม่ แต่มันกลับไปทำให้เราอะนึกถึงตอนที่เราเคยเป็นมุมนี้ อ่า เมื่อนานมากๆมาแล้วเมื่อก่อนก็ alert แบบเนี้ยก็สนุกแบบนี้หรืออะไรแบบเนี้ยครับใช่ไร้สาระไปวันๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับ ตอนนี้ก็คือกลายเป็นร่มโพล่มใสของน้องๆเนาะ เศร้าจังเลย ไงน้องเขาลบไงไอดอล จริงๆผมว่าน้องๆยุคนี้เก่งมาก ผมเองยังต้องเรียนรู้จากพวกเขาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเป็นที่สบายใจให้กับพวกเขาได้อะไรเงี้ยเวลาเขาแบบอยากมาคุยด้วยอยากมาปรึกษานู่นนั่นอะไรเงี้ยก็แบ่งกันไปเพราะว่าผมเจอไอ้ตุ้ยเจอไอ้นัทผมก็ให้มันสอนผมเต้นอยู่ดีอะไรเงี้ยเราก็ยังมีอะไรที่เราต้องแบบสอนกันไปกันมาอยู่ดีอะไรเงี้ยครับใช่ ก็จากวันแรกถึงวันเนี้ยสิ่งที่เคยคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้แต่ตอนเนี้ยเราทำมันได้แล้วคืออะไรนี่นะ น่าจะเอาง่ายว่ารวมๆน่าจะเป็นเรื่องความกล้าที่จะทำมากกว่า ที่แบบว่าเราจะแบบหลุดออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เพย์เซฟมาประมาณหนึ่งรู้สึกว่าอะไรที่มันแบบมันหวาดเสียวมากๆ เราก็จะไม่กล้าที่จะเสี่ยงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าคอนเสิร์ตไลเซอร์ครั้งนี้ก็ปลดล็อกผมมากเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่เคยกล้าที่จะแบบถอดเสื้อบนเวทีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกจะเขินที่จะทำมันมาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ปลดล็อกในหลายๆเรื่องเหมือนกันครับทั้งเรื่องเต้นด้วยอะไรเงี้ยครับปล่อยมาสักพักแล้วฟีดแบ็กแฟนๆเป็นไงบ้างที่คิดได้อ่านบ้างไหม แฟนๆเขาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานเลยครับมันไม่ได้เป็นสิ่งใหม่ที่ผมไม่เคยทำเลย แต่มันเป็นสิ่งเก่าที่ผมไม่ได้ทำมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยจนผมเองก็ยังลืมตัวเองไปเลยเหมือนกันว่าอ๋อเมื่อก่อนเราชอบร้องเพลงแบบนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยซาวด์ดนตรีมันก็จะเป็นล็อกแบบยุคสมัยเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ยุคล็อกที่เราแบบเคยชอบมาอะไรเงี้ยครับก็ดีเหมือนกันก็ปรับลุคเราได้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีครับแล้วคนแต่งอย่างจูงพอมันออกมาเบ็ดเสร็จเป็นพี่คิดทำแบบนี้แล้วฟีดแบ็กของคนแต่งครับเขาว่าอย่างไรบ้าง โอ้แฟนๆเขาเซอร์ไพรส์มากนะแฟนๆเขาแบบรอเลยอ่ะคือในช่วงโปรโมทที่เราแค่หินออกมาว่าจุงแต่งแล้วเรายังไม่ได้ให้ฟังว่าเพลงเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแฟนๆน้องๆเขาก็มารอกันฟังกันเยอะมากเลยนะใช่แล้วก็พอมันปล่อยออกมาผมว่าจุงน่าจะรู้ตัวแล้วว่าเขาได้รับคำชื่นชมเยอะมากจากการทำนี่คือเพลงแรกของเขาเลยครับใช่ก็ตอนนี้แต่งเป็น10เพลงแล้วมั้งผมว่าตอนนี้แต่งทั้งวันเลยตอนนี้อะไรนะครับ เอามาขายที่รอ เพิ่งจะฟังไปเมื่อกี้เจอกันห้องแต่งหน้าพี่ลองฟังหน่อยลองฟังมาแล้วดีครับผมว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าเป็นแรงขับเคลื่อนให้ไลเซอร์ได้ผมว่าวันหนึ่งนะแล้วอย่างตัวคิดจะมีเพลงที่แบบว่าเราทำออกมาเองทั้งหมด ผมไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานมากแล้วอ่ะคิดไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานมากแล้วเลยครับแต่งเองละครั้งสุดท้ายก็น่าจะบอยดอนคลายไหมนะไม่แน่ใจนานมากใช่ตอนนั้นแต่งให้อากงอาม่าอะไรประมาณอย่างนั้นมั้งครับแล้วก็ถ้าแต่งเองหมดจดก็คงจะเป็นนอนไม่พอที่ยังคงใช้ได้เสมอ ยังคงเอาละกันต่อไปอะไรเงี้ยแต่ผมดีใจนะคือพอมันเป็นเพลงที่เราแบบอันนั้นเป็นเพลงแรกในชีวิตเลยมั้งที่ผมเริ่มแต่งเองอะไรเงี้ยครับแล้วมันกลายเป็นว่ามันเป็นเพลงที่ทุกวันนี้ยังสามารถใช้งานได้แบบทุกๆคนยังช่วยกันร้องตามได้อะไรเงี้ยครับดีใจมากๆใช่ครับในพาร์ทของศิลปิ
ปินมันรู้สึกไงที่แบบว่าเพลงของเราทำงานกับความรู้สึกของแฟนๆของคนที่ได้ฟังก็เป็นความรู้สึก appreciate ดีนะที่เราสื่อสารไปแล้วเขาเข้าใจอะไรเงี้ยอย่างเพลงเติมเธออะไรเงี้ยครับมันก็มาจากประสบการณ์ชีวิตที่เราเคยเจอมาแล้วเอามาดัดแปลงแล้วก็เล่าให้ทุกๆคนฟังอะไรเงี้ยแล้วทุกๆคนก็จะเอาเพลงนี้มารีเลทกับเรื่องราวของตัวเองที่ผมเข้าไปอ่านนะบางทีเขาก็อาจจะมองว่าศิลปินก็เป็นความเติมเธอของฉันเหมือนกันหรือว่าคนรักก็เติมให้ฉันได้เหมือนกันอะไรเงี้ยดีที่เพลงเดียวที่ผมตอนแรกผมคิดด้วยความหมายเดียวอะแต่พอแฟนๆฟังปุ๊บเขาก็สามารถไปรีเลทกับชีวิตของพวกเขาได้อะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากนี้ล่ะมีแบบเรามีวางแผนไหมว่าต้องมีทำเพลงก็ผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีของเพลงละที่เราจะอยากทำอัลบั้มให้เสร็จอะไรเงี้ยครับซึ่งวางแผนไว้แล้วครับว่าหลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะผลงานจะออกมากี่อันนะครับณนนท์ก็จะต้องรับผิดชอบให้ครบทุกอันใช่แต่จริงๆคือไม่ได้จะแบบว่าโยนงานให้น้องนะแต่ผมชอบทำงานกับน้องมากเพราะว่าณนนท์กับคิดเนี่ยมีความคล้ายกันเยอะแนวคิดต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าณนนท์เนี่ยจะเก่งในเรื่องภาพคือน้องทำภาพต่างๆออกมาได้ตรงกับใจเราแล้วเกินกว่าที่เราคาดไว้อีกอะไรเงี้ยครับส่วนเรื่องดนตรีอ่ะมันก็ผนวกไปในทางเดียวกันพอดีอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าต่อไปนี้มีอะไรผมปรึกษาน้องดีกว่าสนุกด้วยอยากไปคอนเสิร์ตเลยไหมอะไรนะครับลองคอนเสิร์ตเราจริงเพิ่งคุยกับณนนท์วันนี้ไปเองแบบเฮ้ยเขายังมีตันไฟตันเลยนุ้ยทำไมไม่มีณนนท์ไฟกับคริสบ้างวะอะไรเงี้ยผมว่าแฟนๆน่าจะอยากดูนะก็คือคอนเสิร์ต3 ชั่วโมงนะมีอยู่3 เพลงที่เหลือทะเลาะกันทั้งคอนเสิร์ตที่เหลือคือทอล์กโชว์ล้วนๆใช่ก็ดีนะก็น่าสนใจก็เดี๋ยวต้องไปวางแผนกับน้องดูครับต้องลองถามพี่แกงดูว่าถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยมันต้องไปยังไงได้บ้างใช่ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องเป็นเป้าหมายใช่อยากเห็นณนนท์ร้องไห้ไม่ใช่หรอกอยากเห็นณนนท์ร้องไห้อยากเห็นณนนท์ร้องไห้เฮ้ยแล้วคือตอนร้องนี่คือหันมาเบะพร้อมกันนะเพราะว่าผมกับณนนท์ในเพลงสุดท้ายมันจะยืนอยู่แท่นเดียวกันแล้วผมก็มาแล้วนิดนึงยังอึ๊บไปอยู่หันไปหาหน้านนท์หน้าเดียวกูเลยหน้าเบะปากคว่ำเหมือนกันเลยทีนี้ก็ไหลแล้วก็มากอดกันทีนี้ก็ทุกคนก็มากันอะไรเงี้ยมันเป็นภาพที่ดีมากเลยนะทุกคนใช่ครับใช่แล้วก็กลายเป็นแบบคริสก็คือโตขึ้นมากจริงๆแต่เมื่อก่อนนะพอถ้าเมื่อก่อนพูดเรื่องเบะคริสก็1 ในใช่1 ในตองอูที่เบะทุกงานเบะทุกงานเนี่ยแหละครับผมว่ามันก็กลับมาเติมความรู้สึกเดิมๆที่เราเคยเป็นมาได้เหมือนกันเพราะว่าพอมันเกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะมันมีความเคยชินบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น energy ที่มันยังไม่ควรจะชินอะไรเงี้ยครับพอได้เห็นอะไรแบบนี้ก็ว่ะครั้งหนึ่งเราเคยเป็นแบบนี้นี่หว่านี่ในปีนี้พี่โกยไงบ้างก็จะแค่ว่าทำเพลงออกมาหรือว่าได้รับมอบหมายอะไรก็จะพยายามทำให้เต็มที่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากทำสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้อยากไปหมดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะพยายามทำสิ่งที่มีอยู่ให้มันคราฟขึ้นให้มันแบบว่าดีขึ้นไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับใช่ครับเราเป็นนักร้องและนักแสดงมันมีอย่างอะไรที่มันอยากเป็นไหมพิธีกรเราก็เคยเป็นแล้วด้วยพิธีกรผมยังเป็นอยู่นะใช่โกได้ซองครั้งนี้ผมยังอยู่นะฮะทุกคนผมไม่มีทางทิ้งครอบครัวนี้แน่นอนนะครับนี่เป็นอีกครอบครัวผมจะอยู่ต่อให้ไล่ผมไปผมก็จะไม่ไปครับไปแล้วผมจะเป็นพิธีกรที่ไหนผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าเมื่อกี้ถามว่ายังอยากทำอะไรอยู่อีกไหมใช่ไหมจริงๆอ่ะคิดชอบการทำเบื้องหลังคล้ายๆณนนท์แต่ว่าคิดจะไปอยู่ในพาร์ทของการคิดโชว์ในคอนเสิร์ตผมชอบทำไลฟ์เซสชั่นไลฟ์อะไรบางอย่างในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับซึ่งทุกวันนี้ก็ทำอยู่เพราะว่าเราสนิทกับทีมงานที่เป็นคนเขียนเรื่องพวกนี้เวลาทำคอนเสิร์ตพอดีก็จะมีอะไรที่เราแบบสอดแทรกเข้าไปแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าอันเนี้ยเป็นแบบมาจากความคิดเราอะไรเงี้ยเพราะว่ายังอยากฝึกทำอยู่ก่อนยังไม่ได้อยากรับมาเป็นหน้าที่คล้ายๆพี่สิงห์เลยพี่สิงห์ก็จะแบบอยากถ่ายรูปตามงานคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยครับก็จะอยู่ในที่ใกล้ๆกันใช่คนนึงถ่ายรูปคนนึงคิดโชว์แต่ว่าก็จะยังไม่อยากรับมาเป็นงานจริงจังใช่เพราะมันอาจจะยังยากเกินไปอะไรเงี้ยครับคือยังทำเพราะชอบไม่ได้ทำเพราะอยากให้ทำเป็นหน้าที่ถูกต้องครับผมว่าวันหนึ่งอาจจะทำเป็นหน้าที่ได้แต่ณตอนนี้คือยังอยากแค่แบบพอคิดอะไรได้ก็แค่เอาไปเสนอก่อนอะไรเงี้ยครับสนุกกับได้ทำอะไรใหม่ๆใช่ครับฝากเราคุยเรื่องเพลงกันน้อยมากชอบผมชอบที่แบบว่าคือนานๆเราเจอกันไงว่าแบบว่าคุยสัพเพเหระบ้างใช่เรื่องเพลงก็ไปกดฟังใน YouTube ใช่ไหมฝากอะไรนะครับ
YouTube ใช่ก็ฝากด้วยนะครับความคิดถึงที่ไม่จำเป็นนะครับทุกแพลตฟอร์มทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับฝากแผ่นเสียงในแอปพลิเคชันต่างๆด้วยไปเล่นกันได้นะครับมีท่าเต้นซึ่งให้ดูน้องๆเฟลิสเป็นตัวอย่างสำหรับท่าเต้นไม่ต้องมาดูผมเพราะเต้น10 ครั้งไม่เหมือนกันเลยสักครั้งนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับความคิดถึงที่ไม่จำเป็นนะครับคริสฟิตกับณนนท์ครับฝากด้วยครับ เรียบร้อย บ๊ายบายครับขอบคุณครับ กินทับอีกทับอีก ปักกิ่ง